สู่นักบริการจากสถานียะลาไปนะครับสถานีเทียบจากสถานีออกจากสถานีครับตำรวจที่ออกจากสถานีทางเดินไปแล้วอยู่นักบริการสถานีต่อไปสถานีคนเดียวสถานีคลองน้ำจากครับบริการจะได้ขึ้นลงกระดาษโน้ตจะออกจากสถานีให้จะใช้บันไดอยู่ที่โดยสารทางผ่านจะรับอันตรายได้ครับสถานีท่าจะได้รับอันตรายคุณได้เพื่อต่อค่าที่จะได้ไปเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอให้บริการค่าเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพที่สถานีท่าพระแดงขอบคุณครับ